นนั้นมันพุ่งใส่คนนะใช่มันพุ่งใส่คนไงมันไม่ใช่เรื่องมันเสียหลักอุบัติเหตุอันนั้นอุบัติเหตุเมื่อกี้มันล้มอุบัติเหตุมันพุ่งใส่คนเนี่ย